สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Insider Gamer นะครับทำเสียงน่ากลัวทำไมโอเคครับวันนี้เราจะพาไปเล่นเกม Limbo นะครับซึ่งมันลดไป 80% ผมก็เลยลองจับมันได้แค่40 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับไม่รู้ว่าเป็นเกมแนวไหนเหมือนกันก็เรามาลองเล่นไปพร้อมๆกันเลยแต่เสียงซาวนี่ค่อนข้างที่แบบหลอนๆนิดนึงนะผมไม่รู้ว่าภาพหายใช่ไหมผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นเกมหลอนๆด้วยโอเคลองดูมันดูดาร์กมากคือเกมอะไรที่ผมต้องเงียบตามมันไหมเนี่ยหรือผมต้องกดอะไรปะมันจะมีจับเสียวอ่ะทำใจไม่ได้อ่ะเอาหูฟังออกก่อนมีไหมทำอะไรอุ้ยตื่นตาแล้วโอเคลุกแล้วฮะที่นี่ที่ไหนอ่ะเราอยู่ตรงไหนเนี่ยทำไมมันช่างมืดมิดเยี่ยงนี้โอ้ my god เราต้องทำอะไรเราต้องไปที่ไหนอ่ะงงเออตื่นมาพร้อมกับความงงนะครับว่าขณะนี้เราเดินได้แล้วเหรอเราจะเดินไปไหนไปดิเดินติ๊กติ๊กติ๊กโอเคเดินไปตามทางที่เขากำหนดได้มันเบลออ่ะมันมองไม่ค่อยเห็นนะโดดได้ไหมจีจูจีจูลงไงต่อครับเราต้องลงใช่ไหมได้จัดไปครับผมโอ้เป็นเรื่องจริงนะผมขาหักแล้วฮะบอกได้คำเดียวว่าหักแน่นอนโอ้ยหญ้าผิวสวยก็สวยครับผมยังไงต่อฮะยังไงฮะลากไม่ได้ลากไงกดเอ้ยอ๋อขอโทษแล้วก็ดึงมาอ้าวแล้วไงต่อน้ามันแล้วเนี่ยอ๋อแล้วก็ปีนอีกครับผมไปต่อได้ปีนเชือกลงนั่นไงผมว่าแล้วเย่เดี๋ยวเมื่อกี้จะมีซาวเลยใช่ไหมเงียบอย่างเงี้ยนะ โอเคได้ในเมื่อวิธีการครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราต้องไปทางไหนต่อฮะโดดด้านล่างคืออะไรอะไรตกน้ำก็ตายแล้วเหรอไม่เป็นไรทำไมครับเหินฟ้าเหินก็บ้าแล้วตกน้ำยังตายเลยตกเหวขนาดนี้ไม่น่าจะเหลือโอเคผมจะให้ลงทางนี้ผมจะลงทางนี้เลยแล้วกันนี่ไปทางลัดครับผมจะไม่ลงไปในน้ำอีกเด็ดขาดมืดแอบหลอนเหมือนกันนะเนี่ยมันเป็นเกมอะไรวะลงเรือครับเช็ดโดดเดียวได้ในท้องเกือบตกลมพัดลมเพไปตามกระแสแล้วไงต่อ ลืมเนื้อเหงาอะพี่จะให้หนูทำอะไรพี่บอกหนูหน่อยได้ไหมถึงฝั่งแล้วลงเลยพี่จะให้หนูทำอะไรต่อเชือกมันก็ไม่มีปีนขึ้นไปก็ไม่ได้สูงเกินก็กลับมาที่เรืออีกรอบด้วยกันนะแล้วก็ดึงเรือขึ้นมาเจ๊ตัวแค่นี้ดึงเรือเลยเหรอวะขอโทษจะโหดไปเปล่าไม่เป็นไรครับผมเป็นเด็กซูเปอร์วูแมนใช่ปะซูเปอร์แมนเด็กผู้ชายแล้วก็โดดไปอีกฝั่งโอ้โหบอกเลยครับเรื่องฝีมือนี่ไม่ต้องพูดถึงโอเค
แค่กระโดดเชือกก็ถือว่าเก่งโอเคไปครับเราจะเดินดีๆไม่ได้เราต้องกระโดดหย่องๆยัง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 อันนี้คือเราเหยียบไม่ได้ใช่ไหมมีความรู้สึกว่ามันเหยียบไม่ได้ใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันเป็นกับดักถ้าเรากระโดดข้ามไปแบบนี้ล่ะวู้ฮู้เฮ้ยได้ว่ะเอาอีกอันโอ้บอกเลยว่าง่ายครับง่ายมากชิวบอกเลยว่าจบยังไปเลยทำไมนะขอไปตั้งตัวก่อนติ๊กทักติ๊กทักติ๊กอีบ้าเลยเวลาปล่อยโอ้หัวขาดหัวขาดเลยโอ้ขอโทษนะครับเอาไปโอเคเรากลับมาแล้วเราจะไม่ผิดพลาดอีกเป็นรอบที่2แน่นอนไปนะฮะแล้วเมื่อกี้มันหัวขาดได้ไงแล้วมันปีนขึ้นไปไม่ได้แล้วอ่ะโยกเหรอโยกคือจะลงไปได้พึ่งต่อยแน่นอนเอ้าอีบ้าทำไมมันขึ้นได้คือไงหรอ แล้วกูลากออกมาได้กูว่าพลาดแล้วล่ะเฮ้ยได้ว่ะโคตรฟุกแล้วไงต่อคือไงปีนได้สูงขึ้นเฮ้ยได้ครับผมบอกเลยว่าจิ๊บมากเมื่อกี้แค่แบบลองอยากรู้เฉยว่าเดี๋ยวกับดักแล้วเป็นไง โคตรแถเลยเกมมาไปกันต่อโคตรหลอนนี่คืออะไรจะบอกกูลงไปกูตายอีกนะไม่ลงครับผมเฮ้ยคืออะไรปีก่อนโดดเฮ้ยรอดเฉยโอเคไปต่อครับไหลไม่ได้ไงอ่ะเจ้าหินนี่ได้ครับปริศนาพวกนี้เราจะไม่ยุ่งกับมันเราจะเดินหน้าของเราเพื่อที่จะไปตามหารักฉันไม่ใช่แล้วครับโอเคเราเจอหินหิน1 ก้อนกับอีต้นไม้บางนี่มันจะเป็นอะไรเกือบกูปะเนี่ยโดดอยากขึ้นเหรอโอเคไปกันต่อครับคืออะไรอีกล่ะเอาได้พอรู้แล้วลากไปหามาหาเชือกใช่ปะแล้วก็กระโดดขึ้นไปเลยใช่ปะแน่นอนเราฉลาดเรารู้ปีนขึ้นนี่ไงโอ้โหระดับผมแล้วนี่ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะเล่นเนี่ยคือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเซนส์แห่งเกมโดยแท้เซนส์แห่งเกมเมอร์ใช่ไหมนี่ดูโถ่อย่าให้ต้องโม้พี่ของจริงไงยิ่งกว่าลูกทาซานอีกวู้ฮู้ฮู้ฮู้โอ้ยไงฮะของจริงผมบอกเลยว่าของจริงฉันรู้สึกว่าชีวิตของฉันมันไร้ค่าเกินไปขอโทษนะครับที่รักฉันต้องทำอย่างนี้ลาก่อนคนดีแม่สีเลือดของฉันเกิดมาชาติหน้าขอจัดเธอสัก2 ดอกตายจริงเว้ยเอาแล้วมาเกิดไกลมากน่าเล่นเลยยังไงล่ะแม่สีเลือนเรามาอยู่ตรงนี้อีกแล้วจากบทเรียนเมื่อกี้มันก็สอนให้พี่รู้ว่าถ้าพี่ลงไปนั้นพี่จะตายพี่ไม่ลงแล้วพี่จะไปทางเดิมขอโทษนะแม่สีเลือนแต่พี่ไม่อยากตายพี่เกลียดเริ่มใหม่เป็นไงถ้าลงพี่
เด็ดใช่ไหมล่ะเป็นไงโคตรจอกบอกเลยว่าจิ๊บจิ๊บดันไม้ไปลงน้ำแล้วก็ปีนขึ้นไม้มันยังไม่ลงดันไม่แล้วก็ปีนขึ้นใช่ไหมเอ้าโดดบ่เป็นไงเซนเกมเมอร์นี้สุดยอดผมบอกไม่อยากจะโม้โถยัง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 เห็นกับดักไหมครับผมเห็นนะครับไม่ต้องมาทำเนียนไม่ได้แดกหรอกไม่เอาไม่เล่นอย่างนี้สิไม่เล่นอย่างนี้สิฉันต้องทำยังไงครับละไม่เล่นละ พอสู้ไม่ได้ไม่มีอาวุธแล้วดูขาวดีใหญ่กว่าหน้าพี่อีกปักคักทำไมหัวแรงอย่าขอร้องอย่าปักคักทีมกูหมายแซะกูจะปีนขาเมืองกูสัญญาเลยชึกไม่ทันไม่ทันยังไม่ทันนะกูเสียวเว้ยเอ้ยปีนไม่ได้อ่ะเอ้าอย่างนี้ก็ได้เหรอเอาหัวโดดโคตรใจร้ายดูตีลังกาเราทำยังไงอ่ะพี่ก็คิดแป๊บเอากลับดูกับดักนะลงไงมีวิธีลงมาให้หนอหรอแล้วพี่ต้องทำยังไงบอกพี่หน่อยเซเฮ้ยไอแมงมุมต้องการอะไรจากกูโดดผมขอเป็นเฉียดผมขอมันก็ไม่ได้อ่ะคืออะไรโดดใช่เฮ้ยมาเด้อันนี้กูไม่พลาดหรอกกูบอกเลยมาเด้พุ่งเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องทำไงอ่ะมันต้องแทนตัวเองเปล่าหมับค่อยกูท้อแล้วนะเว้ยเอาเด้ไม่ได้อ่ะเอาชิบหายเดี๋ยวมาตอนนี้กูบอกเลยกูมาด้วยใจนักเลงเต็มที่กูจะวิ่งโอเคนะเราจะเป็นนักเลงกันนะได้บทเรียนแล้วว่าควรออกห่างอีบ้านี่เดี๋ยวกูต้องทำยังไงกับมึงล่ะเด็กทิ้งไปพี่ปีนไม่ได้อ่ะพี่จะไปเอาอยู่ดีก็ล่วงได้เหรอมาขอกระโดดข้ามก่อนรู้สึกกดพี่จะไปกดสเปคบาร์มันไม่ได้กระโดดปุ่มนั้นนะโดนกูแน่แทงกูหลายรอบเหลือเกินเห็นกูลูกนุกไงนี่โดนขาดสิครับอะโธไออ่อนเอ้ยนี่เป็นไงขาดขากูขอโทษ ว่ามึงไม่ให้กูไปอ่ะโดนตอนนี้กูบอกเลยว่าโดนแน่นอนเพราะภัยที่หยาบนะครับแต่ไม่ไหวแล้วมึงตายกูแน่อีแปลงมุมบ้านี่เป็นไงรอจังหวะไงไม่โดนว่ะเอาไม่เราต้องในจุดที่เรายืนใช่ไหมไปเขาให้เป็นไงอย่าพึ่งอุ้ยตัวนี้มันน่าจะเร็วเสียวอะได้อยู่
ได้อยู่หมับเขาให้ขาดบอกเลยว่าถึงกับต้องไปครับถึงกับต้องไปครับไงโธ่เอ้ยอะไรก็ได้ผมอะเจอได้หมดจริงน้ำอีกแล้วกูเปลี่ยนคำพูดทันเอาไม่ใช่น้ำเว้ยมันเป็นหมอกจะไหลอีกแล้วครับนี่คืออะไรไม่เราจะไม่เหยียบเพราะถ้าเหยียบเราน่าจะตายแล้วก็โดดย่องมาอีกแล้วเสียงนี้ใช่ไหมเราอะเฮ้ยมันไม่ให้ผมกระโดดแล้วมันให้ผมเดินลองดูซิว่าทำหน้าแบบพังงะมากเอาแล้วถอยไม่ได้ไปไม่ได้คืออะไรติดใหญ่เอ้ากูผิดเหรอเอาที่กูผิดเหรอกูขอโทษกูไม่น่าไปแทงมึงกูขอโทษจริงๆเฮ้ยพี่อย่าทำผมพี่ปล่อยผมพี่นั่นไงปลาคุมัดมึงคิดว่ากูหนาวปะเนี่ยกูไม่ได้หนาวเหลือช้อยกูหายใจว่างก็ได้นะเฮ้ยได้ว่ะอะไรว่าเป็นบทของเกมติ๊กตักฉันคือดักแด้น่ารักบุล่ะแล้วกูเป็นดักแด้แล้วกูเป็นบัมมี่ว่าจากบัมบี้เป็นผีจีนแล้วตอนเนี้ยโดดหยองเลยอ่ะมองไปมองมามันไม่เหมือนดักแด้ไม่เหมือนผีดิบแล้วมันเหมือนอะไรมันเหมือนสเปิร์ม ไปฮะบอกเลยว่าผมจะเป็นสเปิร์มที่ไวที่สุดในชีวิตคอยดูกูจะเจาะไอ้ไข่แตกกูจะเกิดเป็นคนที่รอนี่เห็นไงสเต็ปการกระโดดแล้วเห็นแล้วต้องเคารพไงโธ่บอกว่าเซนส์เกมผมนี่สุดยอดโอ้ยยอดไม่ล่ะทำไมโดดสิโอ้โหไงพวกเราผิดพลาดกันได้ครั้งเดียวนะฮะหนที่2ต้องทำได้นะฮะไปเด้เฮ้ยเราผิดพลาดได้ครั้งเดียวครั้งที่2ก็จะไม่เกิดขึ้นนะฮะจำไว้ว่าพอมันกิ้งไปผมจะต้องวิ่งกลับอย่างรวดเร็วเป็นไงโตแค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่ผมจะต้องเรียนรู้จากการตายแล้วตายอีกเอา ก็ไม่เห็นนะมันก็ควรจะบอกกูเปล่าวะมันต้องค่อยๆกระดึบไปดิบยาเฮ้ยกดผิดเว้ยโอเคอันนี้ผมจะไม่ถือว่าเป็นความผิดพลาดนะผมถือว่าก็ผิดพลาดนั่นแหละก็กดผิดโอเคผมจะไม่อ้างผมจะค่อยๆไปแบบใจเย็นๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยจะถอยดึบไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเส้นชัยบอกเลยว่าเรื่องผมว่าผมจะไม่พูดตับมัวแต่ดูแมงมุมงั้นนี่ผมเป็นคนเล่นเกมแล้วผมจะไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่นะฮะแต่กูสละชีวิตไปเพียงแค่3 ครั้งจักมันจะลื่นทำไมนะโอเคตอนนี้ผมจะทำกลับมาเต็มที่สัญญาว่าจะไม่ตายผมจะค่อยๆไปค่อยๆกระดึ๊บไปทีละขั้นผมรู้สึกว่าความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมโทษครับพอดีอิ่มน้ำนิดนึงเราจะค่อยๆถอยแมงมุมมาเราก็จะไม่สนใจเราจะกระดึ๊บไปตามทางของเราก็จะถึงเต็มที่แล้วใจเย็นไอ้นมอย่าเพิ่งล่วงอย่าไปกลัวเป็นแค่แมงมุมกระจอกตัวหนึ่งซึ่งเราก็จะโดดโอ้ไอ้เมื่อกี้โอเคจะมาเริ่มกันใหม่อีกครั้งนะฮะมึงชื่อเกมอะไรนะลิโมกูสัญญาเลยว่ากูจะจำมึงไปจนวันตายกูเล่น CSGO ยังไม่หัวร้อนเท่านี้เลย
เอาไม่หัวร้อนไม่หัวร้อนใจเย็นอยู่ตอนนี้ไปเรื่อยๆบอกเลยว่าทั้งหมดมันชิปฮ่าผมต้องกระโดดเร็วกว่านี้ไม่งั้นผมจะล่วงโอเคได้ไปเรื่อยๆน้องพี่เป็นคนใจเย็นชอบมากเย็นจากกระน้ำแข็งเย็นมากบอกเลยว่าเย็นเห็นไหมเย็นเห็นไหมโดดดึบเอาดิกูเย็นไปใช่ไหมกูเย็นไปใช่ไหมโอ้โหเมื่อไรกูจะพาจากไปกูจะไปเรื่อยๆไอแมงมุมไม่มีบ้านเหรอพ่อแม่อยู่ไหนฮะหิวเหรอขอร้องกูจะไปที่ของกูพันกูเป็นมัมมี่แค่นี้กูก็ไปด่าก็บุญแล้วมึงไงโอ้โหรอดเฉยเอาละฮะตอนนี้เราได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหลังจากโดนหยักใยคุมเป็นอสุจิอยู่นานเราก็จะสเต็ปของเรานะคะเดี๋ยวอ้าวทำไมต้องคอตกเลยลุงเอาคือกูผิดหรอไรค่อยเล่นไลน์อ่ะปิดก่อนอะไรอย่างนี้ต้องทำยังไงคุณลุงแล้วขอโทษเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรกูก็ไม่รู้มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรอีบ้าเป็นไงโธ่วันเราผิดพลาดได้ครั้งเดียวแต่เมื่อกี้กูผิดเป็น10 รอบเลยอ่ะไม่เป็นไรคนเราย่อมจะมีโอกาสใหม่เสมอตอนนี้เราเห็นแสงสว่างค่อนข้างที่จะชัดนะฮะถือว่าเป็นเลิกดีหรือเปล่าไม่รู้นะจะไปเรื่อยๆของกูตามหาแม่สีเรือนของฉันแม่สีเรือนอยู่ไหนกูว่ามันต้องหักอ่ะดิแล้วก็กูต้องโดดกลับมาใช่ปะมับอย่างนี้ใช่ไหมมับใช่ไหมเป็นไงเห็นก็รู้แล้วโดดเป็นไงเฮ้ยไม่น่าโง่เลยไม่เป็นไรฮะเมื่อกี้ดูว่ารีบร้อนไปหน่อยมันรุ่นจะร้อนอย่างนี้แหละเป็นไงเอาเลยอีกบักหาเบิ้งทำไมครับสมาธิจงมาโดดตายหล่ำดูดิน ชักแล้วขอโทษทำไมไปครับเฮ้ยลูกต้องไปยังไงล่ะพี่กระโดด1 สเต็ปโอเครู้ละเดี๋ยวเราจะพาไปหาแม่สีเรือนเราสัญญาขอเวลาอีกไม่เอาเราจะไม่เล่นบุกนี้ โอเคเราจะเงียบๆไว้ดีกว่าเพราะการกระโดด1 สเต็ปปั๊บเป็นไงโตเสียงมันบิ้วมากบอกเลยว่า เอาดิมึงเอาเข้าไปเสียงบิ้วอย่างงี้กูรู้เลยว่ากูต้องโดดแล้วโดดแล้วไม่โดดให้สุดอ่ะพี่เกมอะไรวะเนี่ยไม่พลาดตอนนี้กูจะไม่พลาดจริงๆไม่พลาดจริงๆมาแล้วกูจะไปเดินแล้วโดดทั้งเกมถึงเวลานี้กูก็ขอโดดนะฮะโอเคผมว่าผมเริ่มเจออีกแล้วนะที่รักรู้สึกว่าขานายจะพัฒนาขึ้นนิดนึงใช่ไหมจากขาธรรมดาเป็นขาเทียมเอาเฮ้ยไม่ตายว่ะ
เอาไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นใครมึงเป็นใครมาเนี่ยกลับมากลับมาเด้จะฆ่าเสียงอะไรจะฆ่ากูหลอมมึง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 จะฆ่ากูหลอมไม่ได้แดกกูหรอกบอกเลยโตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ได้กินครับของจอกเฮ้ยอย่าชิงเดหนูมาเน่มาเคลียร์กันเด้นักเลงกันเด้เจอกันหน่อยเด้เฮ้ยมารู้เปล่ากูเป็นใครแถวนี้ใครคุมรู้เปล่ากูไม่รู้หรือถามมึงเนี่ยใช่ไหมเนี่ยโอ้มีคนผูกคอตายอยู่แล้วอ่ะมันช่างโหดอย่างนี้เฮ้ยเจ้าทำอะไรกูรู้ว่ามึงจะกับดักกูนั่นไงกูรู้นะกูรู้นะรู้นะแต่เสือกตายอีกกูต้องวิ่งแบบไม่หยุดตายอยู่ดิเอาไหมอ้าวมึงไง ไอ้บ้าไอ้ไม่รู้จะด่าเป็นภาษาอะไรเลยก็มันไม่เห็นอันอีกอันหนึ่งนี่หว่ามับสเต็ปเทพมึงกูจะโดนเห็นไหมไม่โดนโอ้โหขึ้นไปไงอ่ะเชือกมับปะโถบอกแล้วคนเราผิดพลาดเอาแล้วเอาเชือกกูคืนมาโอ้นิสัยไม่ดีเลยอ่ะไปทางอื่นก็ได้คนหล่อนนะฮะตอนนี้อยากรู้เลยว่าไอ้พวกนั้นมันเป็นใครนะมันมีซองคือกูต้องทำอะไรต้องโดดใช่ไหมให้เวลากูสักนิดได้ไหมกูคิดไม่ทันบางทีก็คิดไม่ทันไงดันดูแลลงไปเร็วไปเลยพวกอย่าไปอย่าไปวิ่งดิรออะไรอ่ะคุณรู้ว่าเรือมันจะพาไปไปดินั่นแหละเฮ้ยไงอันนี้ต้องทำไงอ่ะเฮ้ยโอ้ได้ว่ะได้ไหมได้โถถูกจังหวะชอบมากเพื่อนอันนี้มันไม่ลงดีเร็วๆได้มาแล้วไปล่วงแล้วครับเอ้าเชือกโดดเฮ้ยโอ้โหไงโดไออ่อนเอ้ยแค่นี้ก็แพ้มันโทแม่จะเว้ยทำไมต้องไปเจอพวกมึงอีกไอซ์เป็นไงทั้งหมดนี่คือแผนที่ผมวางไว้นะผมแกล้งใส่ฟิลลิ่งไปแค่นั้นแหละให้มันดูแบบน่าตื่นเต้นเนี่ยทั้งที่ผมก็รู้นะว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ฮ่าสุดยอดไปเลยผมเนี่ยไปกันยาวๆขี้โม้นี่ให้ผมเลยนะอย่าไปถามหนึ่งคนอื่นนะมาละวิ่งไปโดดหย่องเนินอย่างนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแล้วผมก็ต้องลงตลอดโอเคปลอดภัยปลอดภัยโอเคครับมันต้องพูดได้ถูกต้องเนี่ยมึงเป็นใครกูไม่รู้แต่มึงกูนึกว่าเป็นใบหญ้าแบบโดนแล้วมันจะนุ่มแล้วมันจะแบบพับได้อะไรอย่างเงี้ยกูไม่นึกว่ามันจะสักลงไปอย่างนั้นมาดิเฮ้ยมีขาเดียวว่ะต้องช่วยอุ้ยโคตรโหดเฮ้ยมันค้างนานเราต้องปีนไปแล้วก็ดันแม่งเลยเฮ้ยมันดันไม่ได้ขามันยังอยู่เราต้องเอาใหม่พยายามดูนะฮะว่าเราต้องทำไงกระโดดเหรอ
หักวะหักไหมไม่น่าหักนะโดดหยองโดดหยองโดดหยองชาติดึงจะได้ไหมเนี่ยถึงหยองลงไปเอาไงเนี่ยมึงเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะดึงลูกตาเอาไงดีลากมาอย่าดื้อดิไงโอ้นี่ตัวโลมึงเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่ถนัดอ่ะขอดันได้ไหมครับพี่ไปจัดไปตอนนี้เรากำลังกิ้งลูกขนุนไปขายนะฮะขนุนพันธุ์ใหม่ใหญ่มากทั้งใหญ่ทั้งยาวจัดไปน้องอุดรูพร้อมกับขึ้นไปดูดิขนุนเละเลยอ่ะเป็นน้ำเลยดูสุกขนาดไหนเนี่ยอีกามึงไม่ธรรมดากูรู้ก็จะเจาะเชือกลงมาทับกูแมนบอไม่วะแต่ก็ขึ้นไปไม่ได้ด้วยนะแล้วคนนี้ก็โดนขังอ่ะใช่แม่สีเลือนหรือเปล่าไม่อยู่เหมือนผู้หญิงเลยอ่ะเขากลับมาช่วยนะตัวเองพอคนลงไปด้านล่างแป๊บเดี๋ยวไม่ได้แล้วเราจะปีนขึ้นบันไดไปใช่เพราะมันมีทางเดียวโอเคมาฮะอยู่บนเนินเรียบร้อยพร้อมที่กระโดดไปหาแม่สีเลือนนับโย่เฮ้ยสวัสดีอีขาดอ้าวความผิดใครอ่ะโอ้เอ้าเรื่องนี้เราจะช่วยอะไรเขาได้อ่ะเดี๋ยวฉันกับเบิร์ดไม่สิเลือนคนไปตามทางของฉันก่อนแบบอีซี่อ่ะนะจะต้องช่วยได้หรือวะไม่รู้ว่ะผมกลับดูอีกรอบแล้วกันนะฮะก็ยีเริ่มหยาบเยอะแล้วขออภัยด้วยนะครับผมอยากรู้ว่าผมจะช่วยคนดีได้ไหมอ่ะแต่มันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวค่อยกลับไปช่วยก็ได้อยากช่วยได้อย่ามีเพื่อนเลยทั้งเงาแล้วอ่ะไปเพิ่งไปสนใจอะไรมากฮะสิ่งอะไรน้าเบิงแหน่จะอร่อยน้ำอีกแล้วหรอเฮ้ยน้ำไม่ลึกเดินได้ชิวๆถือว่าล้างตัวเนี่ยมีศพแต่ไม่มีหัวเฮ้ยตัวอะไรมาทำไรดีบ่าวอ๋อมาเป็นสะพานให้บ่ข้ามไปอีกนิดได้ไหมรู้สึกว่าจะกระโดดไม่ถึงอ่ะเฮ้ยเกาะได้เป็นไงอยู่ดีเดินลงน้ำมาให้เหยียบเจยนะฮะถือว่าเป็นบุญคุณอย่างยิ่งแต่ว่ามันคืออะไรผมอยากรู้ว่าเรากำลังจะมาเจออะไรอันนี้มันต้องลงมาทับแน่นอนนะผมว่ายังไงอะเหยียบแล้วก็รีบขึ้นอย่างเงี้ยเหรอครั้งแรกถือว่าเป็นการทดลองนะฮะไม่ได้เป็นความผิดพลาดนะฮะผมแค่อยากรู้ว่าถ้าเหยียบปล่อยแล้วมันเป็นยังไงก็รู้แล้วนะฮะว่าตายเฮ้ยอย่าเฟี้ยงไม่ได้ไอ้หนูเฟี้ยงกลับได้ไหมอ่ะล่อแม่งมาเด้คือไงอ่ะเราก็ต้องเราลงไปยังไงก็ตายเพราะมันหล่นมาเร็วมากพอกลับไปดูอะไรหน่อยได้ไหมเผื่อจะเจออะไรที่ดีกว่านี้หากเธอเจอใครที่ดีกว่าฉันไม่ใช่หรอกเฮ้ยเห็นไหมได้ดักศพมาโธ่รักของเราคงเป็นไปไม่สรุปกูมาเล่นเกมหรือมาร้องเพลงน้องเสียสละหน่อยดิเฮ้ยไง easy ตัวอะไรอีกวะ
ตัวอะไรวะจะนอนก็ไม่นอนเสียงเหมือนนกเพิ่งคลอดอะไรเงี้ยนี่มีอยู่แล้วอันนี้เราต้องทำอย่างไรอ๋อเข้าใจว่าต้องเหยียบตรงนั้นแล้วกระโดดข้ามตรงกลางสรุปคือกูต้องกระโดดข้ามตรงนั้นแล้วเหยียบตรงกลางใช่ไหมไม่เป็นไรครั้งแรกถือว่าไม่ผิดนั่นไงมึงกดตีกูอ่ะอันนี้คือต้องเหยียบตรงกลางแล้วก็ลงตัวนี้อันนี้คือห้ามเหยียบตรงกลางไงอันนี้คือกูโดดไปไม่ถึงอ่ะกูพัดใจเลยหรือถึงวะไม่ถึงอ่ะคือถ้าโดดไปล่วงแน่นอนขอไปหาอะไรเป็นตัวช่วยแป๊บเอ้ามันลืมคือ ก็ลืมมากูขอโทษเอ้านี่ต้องไปหาหมอนะฮะผมว่าความทรงจำผมเริ่มเพี้ยนอันนี้บอกเลยว่าไม่มีผิดพลาดไปฉลิวเอ้ยคืออะไรอ่ะแล้วกูต้องโดดกลับเหรอโอ้ยแล้วโดดตามด้วยโดนเอ้ากูก็โดนอีพวกดีมันต้องโดนทำไมอันนี้คืออะไรนะห้าอยู่ตรงกลางโอเคอันนี้คือต้องเหยียบตรงกลางโอเคตายค่ะที่จิบบอกเลยว่าอีแซดมากโดดโอเควันนี้ผมว่าผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เดี๋ยวพาร์ทหน้าเราไปเจอกันใหม่กับเกมริมใช่ไหมริมโม่ไหมไม่รู้จำชื่อเกมไม่ได้แล้วเลยจะลืมชื่อแล้วเราไม่อยากจำด้วยก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมนะครับในสำหรับพาร์ทนี้นะครับเดี๋ยวไว้พาร์ทหน้าไว้เจอกันเร็วๆนี้แน่นอนก็ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกท่านนะครับผมเจอกัน